ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับเนทอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาแกะพัสดุกันค่ะเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยนี่นะคะตื้ออันนี้นะคะมาจากนี่เลยมาจากเด็กหญิงนี่ค่ะอ่านไม่ออกทักคพรเหรอคะสิริชูติวงศ์นะคะก็หรือ IG นี้ค่ะก็จะขึ้นไว้ให้ IG นี้นะคะเดนไม่ได้สั่งมาใน IG นะเนทเนี่ยสั่งมาจากโอ้ my god คือเร็วมากอะก็ดูของนี่เดนสั่งกันเลยก็จะเป็นตาดาโอ้ my god ไม่คิดว่ามันจะเล็กขนาดนี้พี่เขาห่อเปเปอร์ลามาให้ด้วยนะคะแกะกันดีกว่าตื่นเต้นมากๆไงล่ะทีนี้มาฉีกเลยแล้วกันโอ้ยตายกล่องขาดเราทำเองอ่ะเราจะค่อยๆทนุถนอมกับมันเพราะเมื่อกี้ในทำกล่องขาดไปแล้วไม่รู้ว่ามันขาดหรือว่าในทำเลยที่เขาคงไม่ได้ทำหรอกมันจะอยู่ภาษาอะไรขนาดนั้นมันคือเมื่อกี้เนี่ยอ๋อพี่เขาทำมาค่ะนะคะในสั่งมาเป็นโดนัท Hello Kitty นะคะอันนี้เป็นปี 2016เนาะเห็นพี่เขาบอกนะคะก็จะมีบางคนนะคะมีความตื่นเต้นสูงตื่นเต้นเพราะไม่เคยสั่งโดนัท Hello Kitty ของแท้มาเลยอะพี่เขาดูแบบแล้วอยากได้อันเนี้ยแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยติดกับเทปนี่อยากได้อันนี้นะคะแต่มันไม่มีคือเขาน่าอยากได้เซ็กซี่พีชจับแล้วนุ่มมากทุกคนนุ่มนี่ก็จะเป็นลายเส้นเขาแรกนึกว่ามันจะแข็งๆนะแต่นี่นุ่มๆนะคะสโลว์นิดๆพี่เขาบอกกลิ่นหอมก็ตำหนิไม่ได้เยอะมากนะคะอันนี้พอรับได้อยู่นะก็จะมีเป็นปลั๊กกี้นะคะเนื้อนุ่มมากเลยกลิ่นหอมมากโอ้ my god โอเคค่ะเอามาดูตัวแพ็กเกจกันนะคะยังไงเนี่ยก็ไม่ใช่แพ็กเกจอยู่แล้วอะเนี่ยจะเป็นคนแบบชอบเก็บแพ็กเกจอะนี่นะคะจะเป็นกล่องมันซึ่งมันเล็กมากๆอยากได้ตัวเนี้ยนะคะแล้วอันนี้นะคะในกระสองเป็นสีชมพูมันไม่ใช่พาวเดอร์มันเป็นสีขาวๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยไม่รู้คืออะไรนี้หรือเปล่านะคะโอเควันนี้เนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนได้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ที่ช่องเน็ตด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย